ความสุขที่ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามีอยู่ที่สิ่งที่เราคิดความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุภายนอกเช่นเงินทองบ้านรถเสื้อผ้าเครื่องประดับและอื่นๆแต่ขึ้นอยู่กับความคิดของเราหากเรารู้จักคิดบวกและมองโลกในแง่ดีเราก็จะมีความสุขได้แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากคนเรามักจะคิดว่าความสุขจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีสิ่งที่เราต้องการเช่นมีเงินทองมากมายเป็นเจ้าของบ้านหลังใหญ่ขับรถหรูใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมและอื่นๆแต่เมื่อได้สิ่งที่ต้องการแล้วความสุขก็มักจะอยู่ได้ไม่นานเราก็จะเริ่มอยากได้สิ่งใหม่ๆมากกว่าเดิมและวงจรนี้ก็จะวงเวียนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆในทางตรงกันข้ามหากเรารู้จักคิดบวกและมองโลกในแง่ดีเราก็จะมีความสุขได้แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นในวันที่เราไม่มีเงินเราก็ยังสามารถมีความสุขกับการได้ใช้เวลากับคนที่เรารักในวันที่เราป่วยเราก็ยังสามารถมีความสุขกับการดูแลตัวเองและอ่านหนังสือดีๆในวันที่เราล้มเหลวเราก็ยังสามารถมีความสุขกับการเรียนรู้จากความผิดพลาดและเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นดังนั้นความสุขจึงเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาได้ด้วยความคิดของเราเองเราสามารถมีความสุขได้ในทุกสถานการณ์หากเรารู้จักคิดบวกและมองโลกในแง่ดีความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอกอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกแต่ขึ้นอยู่กับความคิดของเราหากเราคิดว่าสิ่งภายนอกคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็จะมุ่งมั่นที่จะได้มาซึ่งสิ่งเหล่านั้นและเมื่อได้มาแล้วเราก็จะมีความสุขได้ไม่นานเพราะเราจะยังคงมองหาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอยกตัวอย่างเช่นคนที่อยากมีบ้านหลังใหญ่เมื่อได้บ้านหลังใหญ่แล้วความสุขก็จะอยู่ได้ไม่นานเพราะเขาจะเริ่มอยากได้รถหรูเสื้อผ้าแบรนด์เนมและอื่นๆและเมื่อได้สิ่งเหล่านั้นแล้วความสุขก็จะอยู่ได้ไม่นานอีกเช่นกันเพราะเขาจะเริ่มอยากได้สิ่งใหม่ๆมากขึ้นไปอีกดังนั้นหากเราอยากมีความสุขอย่างแท้จริงเราควรมุ่งเน้นไปที่สิ่งภายในนั่นคือความคิดและทัศนคติของเราหากเราคิดบวกและมองโลกในแง่ดีเราก็จะมีความสุขได้แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากความสุขอยู่ที่การยอมรับความเป็นจริงความสุขไม่ได้อยู่ที่การหนีความจริงแต่อยู่ที่การยอมรับความเป็นจริงและใช้ชีวิตอย่างมีสติหากเราพยายามหนีความจริงเราก็จะทุกข์ทรมานอยู่ตลอดเวลาเพราะเราจะไม่สามารถยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยกตัวอย่างเช่นคนที่กำลังประสบปัญหาชีวิตเมื่อเขาพยายามหนีปัญหาเขาก็จะไม่มีความสุขเพราะเขาจะต้องคอยกังวลกับปัญหาอยู่ตลอดเวลาแต่หากเขายอมรับปัญหาและพยายามหาทางแก้ไขเขาก็จะสามารถมีความสุขได้แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากดังนั้นหากเราอยากมีความสุขอย่างแท้จริงเราควรยอมรับความเป็นจริงและใช้ชีวิตอย่างมีสติเมื่อเรายอมรับความเป็นจริงเราก็จะสามารถเข้าใจและจัดการกับปัญหาได้อย่างเหมาะสมและเราจะสามารถมีความสุขได้แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากความสุขอยู่ที่การใช้ชีวิตอย่างมีความหมายความสุขไม่ได้อยู่ที่การแสวงหาความสุขแต่อยู่ที่การใช้ชีวิตอย่างมีความหมายหากเราใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมายเราก็จะรู้สึกว่างเปล่าและไร้ความหมายและความสุขก็จะเกิดขึ้นได้ยากยกตัวอย่างเช่นคนที่กำลังค้นหาตัวเองเมื่อเขาใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมายเขาก็จะไม่มีความสุขเพราะเขาไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรและควรทำอะไรต่อไปแต่หากเขาค้นพบตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมีความหมายเขาก็จะสามารถมีความสุขได้แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากดังนั้นหากเราอยากมีความสุขอย่างแท้จริงเราควรใช้ชีวิตอย่างมีความหมายเมื่อเราค้นพบตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมีความหมายเราก็จะสามารถมีความสุขได้ในทุกสถานการณ์แล้วพบกันใหม่